ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมิสเตอร์กรีนสตันสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมิสเตอร์กรีนสตันวันนี้นะครับเราจะพามาดูเรือซิ่งนะครับผมที่คลองตะขำนะครับบ้านแพ้วนะครับผมวันนี้นะครับผมได้ข่าวว่ามีสาวๆมาแข่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝีมือเธอจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนครับอ่ะเราไปชมกันได้เลยครับไปลองแล้วครับผมลองแล้วเครื่องแล้วครับเป็นไงครับเสียงเครื่องโอ้ยพร้อมติดเครื่องได้เลยครับพร้อมติดเครื่องได้เลยมาแล้ว
เราก็จบไปแล้วนะครับผมการแข่งขันวันนี้นะครับจบกันแบบมืดค่ำดึกดื่นเลยนะครับ แล้วทำไมกิ้งถ่ายมายิ่งมืดวะ หน้าเธอมืดหรือเปล่า นี่น้องแก้ววันนี้ฟ้าไปเลยวันนี้น้องแก้วฟ้ากี่รางวัลครับเนี่ยกี่รางวัลโอ้โหซองเต็มเลยวันนี้วันนี้น้องแก้วฟ้ามาถึงมาด้วยนะครับผมวันนี้จบก็รับถ้วยรางวัลกันไปทั่วหน้าครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับงานแข่งเรือครับวันนี้จบกันแบบมืดค่ำแบบนี้เลยนะครับผมลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับบ๊ายบาย